พาชมโคมไฟโต๊ะอาหารสวยๆค่ะวันนี้นะคะมาเป็นรูปเรือเลยขนาดนะคะเมตร20ค่ะตัวนี้โอ้กำลังเก๋พอเหมาะพอเจาะเลยนะคะเมตร20นะโอ้ราคาโปรโมชั่นดีๆค่ะปกติ 28,900 ฝนไม่ขายคนขายแค่เพียง 18,900 เท่านั้นโอ้โหมี2ไซส์ให้เลือกมีสต็อกเลยด้วยนะคะฝนมีอีกไซส์หนึ่งคือไซส์1เมตรมีสต็อกเลยเหมือนกัน1เมตรก็ราคาไม่ธรรมดานะปกติขาย 23,900 ไม่ขายเหลือเพียง 13,900 เท่านั้นโอ้โหใครอยากเห็นความวิงวังสวยๆแบบนี้นะต้องมาให้ได้เลยที่โชว์รูมเลนนี่ไลติ้งเมืองทองธานีค่ะแล้วพบกันนะฝนมีโคมไฟดีๆเพียบสวยๆเลยโปรโมชั่นเพียบเลยนะมากัน